สหพันธรัฐรัสเซียดินแดนที่กว้างใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งครอบคลุมอาณาเขตตั้งแต่ยุโรปตะวันออกจรดเอเชียเหนือภายใต้ภูมิประเทศอันหลากหลายนี้ก็มีร่องรอยของอารยธรรมโบราณมากมายที่ท้าทายองค์ความรู้ทางประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นวัตถุและสิ่งก่อสร้างที่ค้นพบที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ในยุคสมัยนั้นสถาปัตยกรรมอันน่าพิศวงและภูมิปัญญาที่อาจล้ำหน้าเกินกว่าที่เคยมีการบันทึกไว้ทั้งหมดจะเป็นเพียงจินตนาการที่ถูกตีความขึ้นใหม่หรือเป็นความจริงจากหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติที่ขาดหายไปในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนร่วมสำรวจและวิเคราะห์ปริศนาที่ถูกผนึกไว้ภายใต้ผืนแผ่นดินรัสเซียในปริศนาลับแห่งรัสเซียพงศาวดารที่สาบสูญการบริโภคอาหารทะเลอาจมีความเสี่ยงจากการปนเปื้อนของโลหะหนักเช่นปรอดสารหนูแคดเมียมและตะกั่วซึ่งส่งผลเสียต่อสมองได้เพื่อเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยQuality Omega 3 Norway Daily คือผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการคัดสรรและตรวจสอบความบริสุทธิ์ทำให้คุณได้รับโอเมก้า 3 เพื่อการดูแลสมองอย่างมั่นใจและปราศจากสารปนเปื้อนสนใจสั่งซื้อหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมที่ quality.asia/abdul-mystery หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเมื่อกล่าวถึงสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่จากหินหรือที่เรียกว่าเมกาลิธคนส่วนใหญ่มักนึกถึง Stonehenge ในอังกฤษหรือพีระมิดแห่งอียิปต์ทว่าณบริเวณกอเนียโชเรียทางตอนใต้ของไซบีเรียได้มีการค้นพบโครงสร้างที่ท้าทายขีดจำกัดทางวิศวกรรมตามความเข้าใจของเราที่แห่งนี้ปรากฏกลุ่มหินแกรนิตขนาดมหึมาซึ่งบางก้อนมีน้ำหนักมากกว่า 3,000 ตันถูกตัดและจัดเรียงซ้อนกันอย่างเป็นระบบซึ่งการค้นพบนี้ได้ก่อให้เกิดคำถามสำคัญว่าใครคือผู้สร้างและพวกเขาใช้เทคโนโลยีใดในการเคลื่อนย้ายและก่อร่างวัตถุที่มีมวลมหาศาลเช่นนี้ในยุคที่เชื่อกันว่ามนุษย์มีเพียงเครื่องมือหินพื้นฐานสิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าขนาดคือร่องรอยบนพื้นผิวหินซึ่งมีลักษณะคล้ายกับการหลอมละลายด้วยความร้อนสูงหรือที่นักวิจัยบางส่วนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นปรากฏการณ์ร็อกฟิวชั่นปรากฏการณ์นี้ประกอบกับความผิดปกติของสนามแม่เหล็กในพื้นที่ยิ่งทำให้สมมติฐานการก่อสร้างโดยมนุษย์ยุคโบราณตามแบบแผนเดิมนั้นดูจะมีน้ำหนักน้อยลงไม่เพียงเท่านั้นในบริเวณเทือกเขาอูราวยังมีการค้นพบกำแพงหินโพลีกอนอลเรียบแม่น้ำซูโชวอยซึ่งเป็นการนำหินรูปทรงไม่ปกติมาประกอบกันอย่างแนบสนิทโดยปราศจากวัสดุเชื่อมประสานเทคนิคขั้นสูงนี้มีความคล้ายคลึงกับที่ปรากฏในมาชูปิกชูของเปรูและสิ่งก่อสร้างโบราณในอียิปต์และความแม่นยำทางวิศวกรรมก็เป็นอีกหนึ่งปริศนาในแถบคอเคซัสมีการค้นพบดอลเมนหรือสุสานหินที่ประกอบด้วยหินตั้งขนาดใหญ่และมีหินแผ่นเรียบวางซ้อนอยู่ด้านบนดูคล้ายกับโต๊ะหินซึ่งมีอยู่หลายพันแห่งและที่น่าทึ่งที่สุดคือดอลเมนโวคอนสกี้ซึ่งถูกแกะสลักจากหินทรายก้อนเดียวอย่างสมบูรณ์ช่องว่างภายในนั้นมีคุณสมบัติทางอะคูสติกที่น่าทึ่งสามารถขยายเสียงให้ก้องกังวานได้ซึ่งบ่งชี้ถึงความเข้าใจในศาสตร์ของคลื่นเสียงอย่างลึกซึ้งการปรากฏของเทคนิคการก่อสร้างที่หลากหลายและก้าวหน้าในพื้นที่ซึ่งห่างไกลกันนี้อาจบ่งชี้ถึงการมีอยู่ขององค์ความรู้ร่วมกันในยุคก่อนประวัติศาสตร์นอกเหนือจากสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ยังมีหลักฐานที่บ่งชี้ถึงการวางแผนชุมชนและองค์ความรู้ทางดาราศาสตร์ที่ซับซ้อนหนึ่งในนั้นคืออาคาอิมนครโบราณอายุกว่า 4,000 ปีซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นสโตนเฮนจ์แห่งรัสเซียทว่าอาคาอิมนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับสโตนเฮนจ์เพราะมีลักษณะเป็นเมืองป้อมปราการรูปวงกลม2ชั้นซ้อนกันพร้อมด้วยผังเมืองที่สมบูรณ์ทั้งเขตที่อยู่อาศัยเตาหลอมโลหะและระบบชลประทานที่ก้าวหน้าจุดที่น่าสนใจที่สุดของอาคาอิมคือการออกแบบที่สะท้อนถึงความเข้าใจในจักรวาลวิทยาอย่างลึกซึ้งผังเมืองถูกวางตำแหน่งให้สอดคล้องกับปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ถึง18ตำแหน่งอย่างแม่นยำทำให้มันทำหน้าที่คล้ายหอดูดาวขนาดใหญ่การออกแบบนี้ทำให้ผู้อยู่อาศัยสามารถสังเกตการเคลื่อนที่ของดวงดาวเพื่อใช้กำหนดฤดูกาลและประกอบพิธีกรรมทางความเชื่อนี่คือหลักฐานของสังคมที่มีการจัดระเบียบและมีองค์ความรู้ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
ความเชื่อมโยงของอาคาอิมยังอาจขยายไปไกลกว่านั้นรูปแบบของเมืองที่คล้ายสวัสดิกะทำให้นักวิชาการบางกลุ่มตั้งสมมติฐานว่าอารยธรรมนี้อาจมีความเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมซินทัสตาซึ่งเชื่อกันว่าเป็นต้นกำเนิดของกลุ่มชาติพันธุ์อินโดอารยันที่ต่อมาได้อพยพเข้าสู่เอเชียใต้และที่ราบสูงอิหร่านอาคาอิมจึงอาจจะเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ช่วยไขปริศนาการอพยพของมนุษย์และการแพร่กระจายของกลุ่มภาษาในยุคโบราณดูเหมือนกับว่าที่นี่ในอดีตอาจจะเป็นมหานครแห่งนักปราชญ์ผู้ศึกษาดวงดาวเพื่อทำความเข้าใจจักรวาลและตำแหน่งแห่งที่ของมนุษยชาติปริศนาทางโบราณคดีไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในระดับมหึมาเท่านั้นแต่ยังซ่อนอยู่ในวัตถุขนาดจิ๋วอีกด้วยในช่วงทศวรรษที่ 1990 ระหว่างการสำรวจทางธรณีวิทยาบริเวณเทือกเขาอูราวได้มีการค้นพบวัตถุขนาดเล็กจำนวนมากซึ่งมีลักษณะขัดแย้งกับเทคโนโลยีที่คาดว่าจะมีในยุคโบราณนั่นคือขดลวดโลหะหรือโครงสร้างนาโนที่มีขนาดเล็กเพียง 0.003 มิลลิเมตรประกอบขึ้นจากทองแดงทางสเตนและโมลิบดีนัมซึ่งเป็นโลหะที่มีจุดหลอมเหลวสูงและต้องอาศัยเทคโนโลยีขั้นสูงในการสกัดและขึ้นรูปสิ่งที่น่าพิจารณาก็คืออายุของชั้นดินที่ค้นพบวัตถุเหล่านี้อยู่ระหว่าง 20,000 ถึง 300,000 ปีซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์สมัยใหม่หรือโฮโมเซเปียนเพิ่งถือกำเนิดขึ้นการมีอยู่ของวัตถุเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่ยากจะอธิบายได้ด้วยกรอบความเข้าใจทางประวัติศาสตร์ปัจจุบันและนำไปสู่สมมติฐานที่หลากหลายตั้งแต่การเป็นชิ้นส่วนของวัตถุจากนอกโลกไปจนถึงร่องรอยของอารยธรรมมนุษย์ที่ก้าวหน้าซึ่งสูญหายไปแล้วและในอีกมุมหนึ่งเทวรูปชิกีเทวรูปไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกซึ่งถูกค้นพบในบึงพรุใกล้กับเมืองเยคาเติร์นเบิร์กประเทศรัสเซียมีอายุถึง 12,100 ถึง 12,500 ปีบนพื้นผิวปรากฏรหัสเรขาคณิตและใบหน้ามนุษย์ที่ดูแปลกตาไม่ต่างจากภาพเขียนบนหินอูราวอายุราว 5,000 ปีที่แสดงรูปทรงเรขาคณิตนำมาทำซึ่งบางภาพมีความคล้ายคลึงกับสูตรโครงสร้างทางเคมีของสารประกอบโพลิเมอร์ในยุคปัจจุบันอย่างน่าประหลาดใจความซับซ้อนของสัญลักษณ์เหล่านี้เกิดขึ้นตั้งแต่ยุคน้ำแข็งตอนปลายซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เคยเชื่อกันว่ามนุษย์ยังคงดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดเป็นหลักนอกเหนือจากหลักฐานที่จับต้องได้ทางวิทยาศาสตร์ยังมีบันทึกที่ไม่เป็นทางการซึ่งหากเป็นความจริงอาจจะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจทางประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติไปตลอดกาลในปี 1969 ที่หมู่บ้านทิซูในไซบีเรียมีรายงานว่าคนงานเหมืองได้ค้นพบโลงหินอ่อนที่ความลึกกว่า 70 เมตรซึ่งเมื่อเปิดออกภายในบรรจุร่างของสตรีที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ราวกับเพิ่งเสียชีวิตโดยแช่อยู่ในของเหลวใสสีชมพูตามบันทึกดังกล่าวผลการตรวจสอบเบื้องต้นประเมินว่าอายุของโลงหินอาจย้อนกลับไปได้ถึง 800 ล้านปีซึ่งเป็นยุคก่อนที่มนุษย์จะถือกำเนิดขึ้นบนโลกต่อมามีรายงานว่าพื้นที่ดังกล่าวถูกควบคุมโดยกองทัพและหลักฐานทั้งหมดถูกนำไปตรวจสอบเรื่องราวของเจ้าหญิงแห่งทิซูจึงกลายเป็นตำนานที่ยังคงเป็นที่ถกเถียงแม้เรื่องราวนี้จะยังขาดหลักฐานทางกายภาพมายืนยันและมักถูกมองว่าเป็นเพียงทฤษฎีสมคบคิดแต่ก็ได้จุดประกายคำถามถึงความเป็นไปได้ที่ประวัติศาสตร์บางส่วนอาจจะถูกคัดกรองหรือปิดบังจากสาธารณชนจากกรณีปล่องใต้ดินคาโฮราที่มีผนังเรียบสนิทราวกับถูกตัดด้วยเลเซอร์ไปจนถึงเรื่องเล่าลักษณะเดียวกันในพื้นที่อื่นๆรัสเซียจึงเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ท้าทายกรอบประวัติศาสตร์กระแสหลักพงศาวดารเหล่านี้อาจเป็นเพียงจินตนาการหรืออาจจะเป็นเศษเสี้ยวของความจริงที่ยังรอการพิสูจน์ภาพถ่ายดาวเทียมในเทือกเขาอูราวได้เผยให้เห็นภูเขาที่มีรูปทรงพีระมิดสี่เหลี่ยมสมบูรณ์แบบมีความสูงกว่า 700 เมตรและใหญ่กว่ามหาพีระมิดแห่งกีซ่าถึง 4 เท่าโดยสันเขาทั้ง 4 ด้านวางตัวตามแนวทิศเหนือใต้ออกตกอย่างแม่นยำแม้นักธรณีวิทยากระแสหลักจะอธิบายว่านี่คือผลจากการก่อตัวทางธรรมชาติแต่ว่าความสมมาตรทางเรขาคณิตที่สมบูรณ์แบบของมันก็ทำให้เกิดการถกเถียงว่านี่คือผลงานของธรรมชาติหรือเป็นโครงสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้นกันแน่ขณะที่พีระมิดอูราวคือความยิ่งใหญ่เชิงโครงสร้างที่ภูเขาวัตโตวาราในคาเรเลียกลับเต็มไปด้วยปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดสถานที่แห่งนี้ถูกขนานนามว่าภูเขาแห่งความตายเนื่องจากมีระบบนิเวศที่ผิดปกติทั้งต้นไม้ที่มีลักษณะบิดเบี้ยวและความเบาบางของสิ่งมีชีวิต
บนยอดเขามีหินเซตกว่า 1,600 ก้อนซึ่งเป็นหินขนาดใหญ่ที่ถูกวางบนหินก้อนเล็กกว่าอย่างสมดุลในลักษณะที่ท้าทายหลักฟิสิกส์พร้อมด้วยบ่อน้ำที่ถูกเจาะลึกลงไปในหินแข็งและบันไดหินที่ทอดตัวสู่หน้าผารวมไปถึงลายเส้นโบราณสุรัตกุนเอลรูปกวางขนาดยักษ์275 เมตรที่สร้างจากหินบนพื้นดินโดยอาจมีอายุราว 6,000 ถึง 8,000 ปีซึ่งมองเห็นได้ชัดเจนจากมุมสูงเช่นเดียวกับลายเส้นนัสกาในเปรูปรากฏการณ์เหล่านี้อาจจะเป็นร่องรอยของสถานที่ประกอบพิธีกรรมโบราณหรืออาจจะเป็นผลจากเทคโนโลยีบางอย่างที่ยังไม่เป็นที่รู้จักในปัจจุบันไม่ว่าทั้งหมดจะเป็นเรื่องจริงเป็นตำนานหรือทฤษฎีสมคบคิดหรือไม่แต่เพราะเหตุใดชิ้นส่วนปริศนาเหล่านี้ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วดินแดนรัสเซียล้วนมุ่งถามคำถามไปยังคำตอบเดียวกันประวัติศาสตร์ของมนุษย์อาจซับซ้อนและเก่าแก่กว่าที่เราเคยจินตนาการไว้มากอาจมีอารยธรรมที่รุ่งเรืองและล่มสลายไปครั้งแล้วครั้งเล่าและอาจจะถูกปกปิดโดยไม่ใช่สิ่งที่ถูกเขียนขึ้นในตำราแต่บอกเล่าปากต่อปากจากสายตาของผู้คนในพื้นที่ทั้งหมดนี้คือปริศนาลับแห่งรัสเซียอีกหนึ่งพื้นที่บนโลกที่ยังรอคอยคำตอบที่ชัดเจนเช่นกันครับ